สื่อให้ความรู้ชุดอาหารปลอดภัยโดยศูนย์สัตวแพทย์สาธารณสุขและอาหารปลอดภัยคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทำไมอาหารต้องเป็นพิษสวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกับสื่อให้ความรู้ชุดอาหารปลอดภัยเพื่อนๆหลายคนคงเคยได้ยินคำว่าอาหารเป็นพิษกันมาบ้างแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันครับว่าอาหารเกิดการเป็นพิษได้อย่างไรและเมื่อเราเกิดอาการอาหารเป็นพิษจะสังเกตได้อย่างไรตามไปชมกันเลยครับโรคอาหารเป็นพิษเป็นคำกว้างๆที่ใช้อธิบายถึงอาการป่วยที่เกิดจากการรับประทานอาหารหรือน้ำที่มีการปนเปื้อนโดยสาเหตุของการเกิดโรคอาหารเป็นพิษเกิดได้จากหลายสาเหตุเช่นสารพิษของแบคทีเรียที่เชื้อแบคทีเรียสร้างขึ้นในอาหารก่อนการบริโภคเช่นสารพิษของเชื้อ Clostridium botulinum Staphylococcus aureus หรือแบคทีเรียที่ผลิตสารพิษในลำไส้ภายหลังจากการบริโภคอาหารที่ปนเปื้อนเข้าไปเช่น Clostridium perfringens สาเหตุของโรคอาหารเป็นพิษไม่ได้เกิดจากสารพิษที่แบคทีเรียสร้างขึ้นเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะครับแต่ยังรวมไปถึงจากการติดเชื้อแบคทีเรียไวรัสพยาธิหรือสารพิษจากสาหร่ายบางสายพันธุ์รวมถึงพิษจากปลาปักเป้าด้วยครับในแต่ละปีประเทศไทยมีรายงานผู้ป่วยด้วยโรคอาหารเป็นพิษสูงถึง 100,000 รายคิดเป็นอัตราการป่วย 200 คนต่อประชากรแสนคนซึ่งจำนวนผู้ป่วยที่รายงานนี้ยังไม่รวมถึงพิษที่เกิดจากการรับประทานเห็ดและมันสำปะหลังครับโดยจะพบผู้ที่ป่วยด้วยอาหารเป็นพิษได้ตลอดทั้งปีครับซึ่งกลุ่มอายุที่มีการรายงานการป่วยด้วยอาหารเป็นพิษสูงที่สุดคือกลุ่มอายุ 0-4 ปีรองลงมาคือกลุ่มอายุ 5-9 ปีและมากกว่า 65 ปีตามลำดับครับส่วนใหญ่อาหารเป็นพิษมักเกิดจากการบริโภคอาหารที่ปรุงไม่สุกหรืออาหารที่ไม่มีขั้นตอนการผ่านความร้อนก่อนการบริโภคทำให้เชื้อแบคทีเรียที่ปนเปื้อนในอาหารเจริญเติบโตเพิ่มปริมาณบางชนิดสร้างสารพิษและก่อให้เกิดอาการป่วยในคนโดยปกติจะเกิดอาการภายใน 12-24 ชั่วโมงภายหลังจากได้รับเชื้อครับสารพิษที่แบคทีเรียสร้างขึ้นเช่นenterotoxin จากเชื้อ Staphylococcus aureus botulinum toxin จากเชื้อ Clostridium botulinum มักทนต่อความร้อนดังนั้นเมื่อแบคทีเรียเหล่านี้สร้างสารพิษออกมาการปรุงอาหารโดยใช้ความร้อนจึงไม่สามารถทำลายสารพิษที่เกิดขึ้นได้ครับจึงทำให้เกิดอาหารเป็นพิษได้นั่นเองครับวิธีสังเกตอาการของตนเองเมื่อเกิดอาการอาหารเป็นพิษอาการโดยทั่วไปที่มักพบได้คือถ่ายอุจจาระเหลวอย่างน้อย3 ครั้งใน 24 ชั่วโมงหรือถ่ายเป็นน้ำอย่างน้อย1 ครั้งร่วมกับอาการอื่นๆเช่นอาเจียนถี่หรืออาเจียนอย่างต่อเนื่องนานกว่า12 ชั่วโมงมีเลือดป่นในอุจจาระปวดท้องอย่างรุนแรงโดยอาการปวดไม่ลดลงหลังจากอุจจาระไปแล้วท้องเสียร่วมกับมีไข้สูงเกิน38 องศาเซลเซียสมีสัญญาณของภาวะขาดน้ำเช่นปากแห้งกระหายน้ำอย่างมากปัสสาวะน้อยหรือไม่ปัสสาวะเลยปัสสาวะมีสีเข้มหัวใจเต้นเร็วความดันโลหิตต่ำอ่อนเพลียนอกจากนี้เชื้อบางชนิดเช่น Clostridium botulinum ที่สร้างสารพิษเรียกว่า botulinum toxin อาจทำให้เกิดอาการทางระบบประสาทร่วมด้วยเช่นตาพร่ามัวมองเห็นภาพซ้อนกล้ามเนื้ออ่อนแรงและบางครั้งอาจรุนแรงจนเกิดระบบหายใจล้มเหลวและเสียชีวิตได้ครับเชื้อนี้จะเจริญเติบโตได้ดีในสภาวะแวดล้อมที่มีออกซิเจนน้อยจึงมักพบในอาหารที่บรรจุในภาชนะปิดสนิทโดยเฉพาะอาหารกระป๋องที่ผ่านกระบวนการผลิตที่ไม่ถูกสุขลักษณะเช่นหน่อไม้ปี๊บหน่อไม้ดองผักกาดดองเนื้อสัตว์แปรรูปเป็นต้นครับโดยปกติแล้วอาการอาหารเป็นพิษสามารถหายได้เองโดยไม่ต้องรับประทานยาใด
แต่หากมีอาการท้องเสียหรืออาเจียน รวมถึงมีอาการขาดน้ำอย่างรุนแรง ควรรีบไปพบแพทย์ให้เร็วที่สุดนะครับ สุดท้ายนี้เราสามารถป้องกันการเกิดอาการอาหารเป็นพิษได้ ด้วยการปฏิบัติง่ายๆ ในการรักษาสุขอนามัยส่วนบุคคล ล้างมือก่อนเตรียมอาหาร ก่อนและหลังรับประทานอาหาร ใช้น้ำสะอาดในการปรุงอาหาร ปรุงอาหารให้สุกก่อนรับประทาน เลือกรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆ และดื่มน้ำสะอาดอยู่เสมอนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถึงแม้โรคอาหารเป็นพิษที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียบางชนิดจะดูน่ากลัวและอันตราย แต่หากเรารักษาสุขอนามัยส่วนบุคคล และรับประทานอาหารที่สดใหม่ ผ่านการปรุงสุกอย่างทั่วถึงเป็นประจำ เราก็สามารถลดความเสี่ยงที่จะเกิดอาการอาหารเป็นพิษได้มากแล้วล่ะครับ แล้วพบกันใหม่กับสื่อให้ความรู้ชุดอาหารปลอดภัย เรื่องต่อไปจะเกี่ยวข้องกับอะไรนั้น กด Subscribe ในช่อง YouTube กดติดตามเพจไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับทุกคน ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์สัตวแพทย์สาธารณสุขและอาหารปลอดภัย คณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่